ฟินิกซ์เป็นเมืองร้อนมาก เราไม่ปีนนะครับมันร้อนอ่ะหน้าฝรั่งเมื่อกี้แบบไม่ไหวบรรยากาศบอกว่าอยู่ท่ามกลางเมืองคาวบอยยังไงอย่างนั้นสวัสดีครับทุกท่านผมเอนโกครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เมืองชื่อว่าฟินิกซ์นะครับฟินิกซ์เนี่ยก็คือเป็นเมืองหลวงของรัฐแอริโซนานะครับเมืองฟินิกซ์เป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในรัฐแอริโซนาครับสำหรับที่นี่นะครับมีฉายาว่าหุบเขาแห่งพระอาทิตย์นะครับหรือว่า Valley of the Sun นั่นเองนะครับเหตุผลก็เพราะว่าภูมิประเทศที่นี่นะครับเป็นทะเลทรายทั้งหมดครับแต่กลับล้อมรอบไปด้วยภูเขาทุกด้านเลยครับอย่างตอนผมมาเนี่ยนะครับจะสัมผัสได้เลยครับว่าที่นี่มีลมพัดนะครับแต่ลมที่พัดเนี่ยเป็นลมที่ร้อนมากๆนะครับปะทะตัวเราคือรู้สึกร้อนเลยและแน่นอนครับที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์กลางหลายอย่างทางเศรษฐกิจนะครับทั้งขนส่งเทคโนโลยีนะครับต่างๆนานามากมายของรัฐแอริโซนาครับและเมืองนี้ครับก็เคยมีอุณหภูมิร้อนสูงสุดคือ50องศาเซลเซียสครับและเป็นหนึ่งในเมืองที่มีแสงแดดมากที่สุดในโลกด้วยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพานะครับทุกคนไปดูเมืองนี้กันว่าในฟินิกซ์แอริโซนาเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับไปกลับขึ้นรถมาแล้วนะครับลงไปแค่ประมาณ20นาทีครับกลับขึ้นมาร้อนกับทะเลทรายแต่นี่ก็ทะเลทรายนี่หว่าเดี๋ยวจะพาไปนะสำรวจรอบๆเมืองฟินิกซ์กันมันจะเป็นจุดที่เราสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างฟินิกซ์เนี่ยมันก็จะมีแบบกิจกรรมกลางแจ้งแบบเอาท์ดอร์เยอะมากนะครับแต่ว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าจริงๆพอมันร้อนเนี่ยมันร้อนถึงขั้นแบบสามารถจะเป็นลมได้เลยนะฮะดูว่าร้อนขนาดไหนเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ขึ้นรถมาแค่2นาทีอะละลายแล้วอะอะไรครับเนี่ยละลายเร็วมากโอเคครับถึงแล้วครับที่แรกของเราตรงนี้เราอยู่ที่ปาปาโกปาร์คนะครับคือแบบว่าตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของชนเผ่าใช่ไหมใช่แต่ตอนนี้เป็นเหมือนอารมณ์แบบสวนสาธารณะประจำเมืองอ่ะเพราะว่ารอบๆเนี่ยมันจะมีแบบสวนสัตว์มีซูมีอะไรแบบมีจุดที่ให้ไปแบบเดินเทรลหรือนะครับโฮอินเดอะร็อกข้างหลังเนี่ยก็คือเขาจะปีนขึ้นไปดูวิวกันเฮ้ยแต่มันทำสวยมากเลยอ่ะสวยเหมือนสร้างขึ้นอ่ะคือคนปกติเนี่ยตรงนี้เขาก็เป็นที่ปิกนิกแหละแต่เนื่องจากอุณหภูมิในช่วงเดือนนี้มันโหดร้ายเกินกว่าที่จะมาปิกนิกได้เอาแค่ออกจากบ้านดีกว่ายังไม่อยากออกเลยเพราะมันร้อนมากจริงแต่เราก็ยังมากันนะครับสุดยอดจริงๆเลยทีเดียวเชียวมีปลาเท้าสีลุ้งนะครับมีชาแนลแคทฟิชก็คือปลาดุกลัชมัลแบสกระพงปากใหญ่ซันฟิชนะครับผมแล้วก็ไวท์อาร์โมต่อวันเนี่ยต่อคนตกได้เท่าไหร่เป็นความรับผิดชอบแต่ละคนมั้งเขาก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบอ่ะมันมีคนโกงมันมีแหละเท่าที่เราเคยเห็นแต่ว่ามันจะเป็นสัดส่วนที่น้อยมากครับอย่างแบบรถไฟใต้ดินอย่างเงี้ยบางทีมันแบบปีนเข้าก็เคยเห็นนะแต่คนก็เดินเข้าหรือบางทีแบบซื้อตั๋วโดยที่ไม่มีใครตรวจในยุโรปเงี้ยก็มีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบให้ไปจ่ายเองก็มีแต่ถ้าโดนตรวจก็ร้องไห้นะแบบขึ้นรถไปโดยที่ไม่มีตั๋วนั่นแหละเดี๋ยวจะขับไปวนไปดูใกล้ๆนะครับ Hole in the Rock แต่ไม่ขึ้นแล้วกันเพราะว่าเหนื่อยอันนี้นะครับที่ทุกคนเห็นคือ Hole in the Rock นะครับก็จะเป็นจุดที่จะมีให้เดินปีนขึ้นด้านหลังนะฮะแล้วก็จะเห็นวิวของเมืองฟินิกซ์นะครับในรัฐแอริโซนาเนี่ยแบบชัดเจนมากแต่ว่าเราไม่ปีนนะครับเพราะเดี๋ยวเป็นลมนะครับ มันร้อนอ่ะและที่นี่นะครับคือ Botanical Garden นะครับจะเป็นเขาบอกว่าที่จะเป็นสวนที่เขาจะให้แสดงพันไม้นะครับที่เกิดขึ้นในเขตร้อนเท่านั้นซึ่งเราเห็นอยู่ครับนี่คือต้นกระบองเพชรแบบหลากหลายชนิดมากครับคือเพียบนะครับอ่ะไหนๆก็มาแล้วไปถ่ายในรูปของฟรีเร็วค่าตั๋วเท่าไหร่นะครับโห2 คนเหมือน2 คนประมาณ50เหรียญก็คือ50เหรียญก็ตกคนละประมาณ700กว่าบาทนะฮะราคาอาจจะดูโหดนะครับแต่ว่าเพื่อการศึกษาของน้องๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเพราะว่าต้องเขาเมคชัวร์อยู่แล้วทุกที่เราไปตั้งแต่ตรงอาริโซนาเขาพูดถึงว่าแบบคุณกินน้ำให้พอเวลาจะเดินพอก็ต้องแอร์เลยนะอะไรประมาณนี้เป็นห่วงมาก
ใช่เพราะว่าน่าจะมีคนล่วงมาหลายคนแล้ว เขาแบบคอนเฟิร์มสุด มันร้อนมากจริง ๆต้องซื้อน้ำไหม ซื้อเลยคนละขวดไอ้หนุ่มมาครับทุกท่านเมื่อกี้เขาจะเตือนตลอดนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกร้อนทนไม่ไหวคือให้เข้าห้องแอร์ไปเลยนะครับ Well, you're standing in the corner like you're standing on dry สัง land. เกตหน้าฝรั่งเมื่อกี้หน้าฝรั่งแบบ Well, you're ไม่ไหว standing in นี่คือจริงๆแล้วถือว่าเราได้เปรียบนะเพราะว่าเราอยู่ในเมืองร้อนมาตลอด เรายังท้อเลยใครจะไม่ท้อ this part of town, and now you're waiting for a perfect man. Well, that ain't me, babe, but I'll sing you that rock and roll. I can't leave, babe, though I should go. ไม่น่าเชื่อนะครับ ต้นไม้ เสียง เฮ้ยแป๊บนึง หูปะเนี่ย เพราะว่าเห็นในคนมา ไหนมีคนเจอ แต่ว่ามันมีพิษปะ ไม่รู้เลย ไม่ทราบนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่น่ามีนะงูที่นี่บางคนถามไม่น่ามีพิษเหรอไม่น่ามีคนรอด Oh, I can't leave, babe, though I should go. Now don't look at me, sis. ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ขอเข้าช็อปก่อนเพราะว่าโอ้โหร้อนอะร้อนแบบไม่ไหวจริงๆขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องแอร์แง่ง่อยงั่งโอ้ทุกอย่างเป็นแบบลายแคคตัสหมดเลยใครชอบของแต่งบ้านต้องชอบมากแน่เลยเพราะแบบมันน่ารักทุกอันเลยดูดิแบบทั้งรูปทั้งของที่มันเอามาตกแต่งมีเสื้อมีจานให้ดูช้าๆผมว่าจานถ้วยช็อปตรงเนี้ยสวยมากเหมาะแบบเนี่ยเอาไปแต่งบ้านได้เลยโคตรดีช่วงนี้กระแสต้นไม้ในประเทศไทยก็มาแรงนะครับกลุ่มคนรักต้นไม้ซื้อขายกันบางต้นราคาเป็นล้านนะแต่นี่ไงที่นี่เขามีหนังสือสำหรับแคคตัสโดยเฉพาะเอาจริงอ่ะในบรรดาพืชอ่ะผมแอบชอบต้นกระบองเพชรเป็นพิเศษหนึ่งคือผมคิดว่ารูปร่างมันอ่ะไม่เหมือนต้นไม้อื่นสองมันแบบมันเป็นต้นไม้ที่แบบทนแดดอ่ะมันเหมือนกับไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเราก็ยังยืนหยัดเราก็อยู่ได้แม้เป็นในพื้นที่ที่คนอื่นอยู่ไม่ได้ทุกคนอยากให้ดูต้นไม้ต้นหนึ่งมันมีชื่อว่าชิฮูลี่ The Nature of God นะครับก็คือเขาบอกเป็นแก้วธรรมชาติดูดิคือโต๊ะมันเป็นแบบมันเป็นแฉกเป็นแก้วเลยอะสุดๆอะไม่เคยเห็นมาก่อนมีต้นงี้ด้วยเหรอโอเคครับสรุปให้ฟังครับผมว่าค่าเข้าที่เนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างแรงอยู่แต่ประเด็นคือถ้าเกิดทุกคนอยากมาถ่ายรูปเฉยๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มมันไม่ได้เป็นจุดถ่ายรูปสวยเยอะขนาดนั้นแต่ก็มีจุดให้ถ่ายรูปอยู่แต่สิ่งที่ผมคิดว่าคุ้มแน่ๆคือคนที่ชอบต้นไม้ครับใครที่แบบว่าชอบต้นไม้ชอบศึกษาหาข้อมูลจะบอกว่าคุ้มมากเพราะว่าต้นไม้ที่เป็นโซนทะเลทรายคือเยอะแบบโอ้โหเยอะแบบใหญ่มากอ่ะเพราะนั้นใครที่ชอบมาถ่ายรูปดอกไม้ต้นไม้จะคุ้มใครชอบศึกษาพันธุ์ต้นไม้คุ้มใครรักต้นไม้คุ้มแต่ถ้าใครอยากเอาตัวเองมายืนในฉากถ่ายรูปมันจะมีแค่ฉากตรงกระบองเพชรหรือตรงไม่กี่จุดแค่นั้นเองนะฮะก็ลองตัดสินใจกันดูเวลามานะเดี๋ยวที่ต่อไปนะครับเราจะไปย่านไฮโซแล้วก็เป็นย่านที่มีเมืองเก่าด้วยนะครับนั่นคือสกอตเดลนั่นเองนะซึ่งอยู่ในฟินิกซ์เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนั้นว่าคนที่นี่เขาอยู่ยังไงเขากินอะไรครับถึงได้โตมากินยอดไม้ยอดผลยาก หรือกินพิซซ่าเหมือนตัวคนไม่เราแบบนี้เหรอ ไปก่อนดีกว่า อ้าวไม่ได้เราถึงแล้วนะครับนี่คือโอทาวสกอตเดลนะครับบรรยากาศบอกว่าอยู่ท่ามกลางเมืองคาวบอยยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมก็ได้เป็นแบบโซนขายของมีร้านของกินมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงเมืองนี้ข้อดีอย่างหนึ่งที่สังเกตครับตรงจุดตรงเที่ยวเนี่ยจอดรถฟรีหมดเลย3ชั่วโมง anytime นี่ครับบรรยากาศในเมืองนี้พูดได้คำเดียวเลยครับร้อนชิมตัวไส้กรอกก่อนเพราะว่าถ้าตัวฮอทดอกผ่านก็จะกินได้หมดถ้าฮอทดอกไม่ผ่านก็จบกันเพราะบางที่มันกินแล้วมันเค็มมากเค็มแต่ว่าอยู่ในระดับที่โอเคเขาว่ามีงานวิจัยว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนปัญหาการเสียชีวิตของมนุษย์มีอยู่ประมาณ3ข้อนะคือ1โรคระบาด
2เนี่ยคือปัญหาเรื่องของสงคราม3เนี่ยคือความอดอยากนะครับแต่เขาบอกว่าปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคนตายจากโรคอ้วนเยอะกว่าการอดอยากไปเรียบร้อยแล้วเพราะอาหารที่เรากินก็คือคนตายจากการที่บริโภคมากเกินไปแต่ว่าทำไมมันยังมีคนอดอยากอยู่บนโลกใบนี้มันเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับในแต่ละพื้นที่ที่มันไม่เหมือนกันแต่ในความเป็นจริงก็บอกว่าโลกเราทุกวันนี้ผลิตอาหารได้เกินกว่าความต้องการของมนุษย์ไปแล้วผลิตออกมาเยอะมากแต่ว่าสุดท้ายก็ทิ้งเนี่ยมันเหลื่อมล้ำมากเพราะว่าบางพื้นที่ในโลกเนี่ยเขาก็ยังไม่มีกินอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นปัญหาคือฝั่งที่มีกินเนี่ยก็กินแต่อาหารที่แบบไม่ค่อยมีประโยชน์เยอะเกินไปสุดท้ายคนก็เลยตายจากแบบโรคแบบเบาหวานโรคอ้วนโรคอะไรเงี้ยมาก ห้ามมันที่นั้น เขากินแบบนี้เหรอ ขอกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากเกินไปแป้งล้วนน้ำตาลล้วน สรุปเลยแล้วกันนะครับฟินิกซ์เป็นเมืองร้อนมาก มันมีที่เที่ยวเยอะนะครับแล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะแต่ว่าแน่นอนครับอากาศช่วงหน้าร้อนก็จะร้อนมากแต่บางคนเราก็ชอบนะบางคนเราก็ชอบเวลาแบบช่วงหน้าหนาวเงี้ยก็เป็นเหมาะจะมามันจะไม่แบบหนาวมากมันจะอบอุ่นกำลังดีนะครับอย่าลืมนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับและนี่คือ1วันในเมืองฟินิกซ์เมืองหลวงแห่งรัฐอาริ โซน่าซาวน่ามากแม่ บาย